ำได้บทสุดท้ายต้องกินน้ำตาคงเป็นเวรกรรมแต่กี้คือว่าได้บัญชาให้น้องผิดหวังทั้งที่เขาหักกันแต่ตายแต่ทั้งแม่อายเพิ่นเห็นเป็นต่างแม่ห่างคือน้องบ่สมเพิ่นหวังต้องดีค่าให้อายได้พ่อคนแม่นกอดอายแน่นปานใหญ่ต้องจำใจถอยไปให้ห่างอายเป็นผู้บ่าวน้องเป็นแม่ห้างมันต่างกันหลายเพิ่นมาน้องมีภูมิหลังแม่อายเพิ่นสร้างบ่ให้มาไกลในต้องยามได้น้ำตาไหลน้อยใจเจ้าของอายกับน้องฮักกันบ่ได้แม่ยาเพิ่นอายลูกไผ่มือสองเอาเลยบ่ได้เป็นพ้องแผ่นเดียวกันโยนแม่อายอยากมุดดินแกนหนีไปตายให้มันแล้วซะคือสิถึกใจข้างน้อแม่ย่ายามลูกลาได้เมียผู้สาวถึงเฮาสองหา